สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาติดตั้งตัวจับมือถือก่อนออกทริปหาดจอมทองนะครับกับเจ้า Gpx Drone สามารถติดตั้งเองได้ง่ายๆแค่มีประแจเบอร์ 14 ตัวเดียวก็สามารถติดตั้งได้แล้วไปชมคลิปการติดตั้งเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ